โซเชียลแชร์เตือน 6 ปัจจัยเสี่ยงหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เช่น คนที่น้ำหนักตัวมาก แบกของหนัก ขาดการออกกำลังกาย รวมไปถึงการสูบบุหรี่จัดก็เสี่ยงชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับศัลยแพทย์โรคกระดูกสันหลัง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคืออะไรล่ะครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดในคนวัยรุ่นหรือวัยอดัลต์ยังไม่ถึงกับคนแก่มากกลุ่มพวกนี้หมอนรองกระดูกมันมีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างเยอะมันมีโอกาสจะปริ้นออกมาได้เหตุที่ทำให้ปริ้นออกมาได้มันก็มีอยู่2อย่างคือ1ความแข็งแรงของหมอนรองกระดูกที่ไม่ดี2มันมีแรงอะไรก็ตามไปทำให้เกิดมันปริ้นออกมาส่วนที่มีโอกาสจะปริ้นออกมาทับเส้นประสาทได้มากที่สุดจะเป็นส่วนหมอนรองกระดูกส่วนเอวซึ่งตำแหน่งนั้นก็จะมีเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงขาถ้าทับด้านซ้ายก็เกิดอาการด้านซ้ายทับด้านขวาก็เกิดอาการด้านขวาจริงๆมันมีตั้งแต่กระดูกคอลงถึงกระดูกเอวครับแต่ละตำแหน่งมีความเสี่ยงที่มันจะปริ้นออกมาได้ต่างกันส่วนเอวเป็นส่วนที่เราเจอได้บ่อยที่สุดที่จะปริ้นออกมาได้เพราะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักเยอะที่สุด6 พฤติกรรมเสี่ยงที่แชร์กันมีดังนี้ครับ 1. คนที่น้ำหนักตัวมากหรืออ้วนลงพุงแน่นอนครับน้ำหนักเป็นสิ่งที่หมอนรองกระดูกต้องรับอยู่ตลอดเวลาเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการที่จะมีหมอนรองกระดูกมีปัญหาได้ 2. การแบกของหนักหลักการเดียวกันครับถ้าเรายกของที่หนักก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงมากขึ้นอยู่กับว่าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงด้วยหรือเปล่า 3. การใช้งานผิดท่าเช่นก้มยกของไม่ระวังแน่นอนครับหมอนรองกระดูกอยู่ทางด้านหน้าทุกครั้งที่มีการก้มน้ำหนักเราตกไปทางด้านหน้างั้นแรงก็จะลงที่หมอนรองกระดูกมากขึ้นมีโอกาสที่จะมีหมอนรองกระดูกปริ้นออกมาทับเส้นประสาทได้มากขึ้น 4. การสูบบุหรี่จัดก็เสี่ยงเหรอครับการสูบบุหรี่เป็นเหตุอันหนึ่งที่สำคัญที่การวิจัยยืนยันมาแล้วว่ามันทำให้ความแข็งแรงของหมอนรองกระดูกลดลงก็มีโอกาสที่จะแตกปริ้นออกมาได้เมื่อเราสูบบุหรี่จะทำให้เส้นเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงตามตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงมันก็ทำให้การซ่อมแซมส่วนที่มันเคยบาดเจ็บมันแย่ลงถ้าการซ่อมแซมมันไม่ดีจากการที่บุหรี่ทำให้เส้นเลือดไปไม่ดีมันก็ย่อมทำให้เกิดโอกาสที่เกิดการฉีกขาดมากขึ้นจนเกิดการปริออกมาได้ 5. ขาดการออกกำลังกายการออกกำลังกายมีประโยชน์คือมันช่วยทำให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงกล้ามเนื้อท้องแข็งแรงซึ่งมันคอนโทรลลักษณะของกระดูกสันหลังให้มีแนวที่ดีที่สุดสุดท้าย 6. เสื่อมตามวัยหรือพันธุกรรมกลุ่มพวกนี้เขาเรียกว่า multifactorial หรือว่าสิ่งที่มีเหตุหลายๆอย่างประกอบกันพูดง่ายๆคือยังไม่รู้เหตุใดเหตุหนึ่งชัดเจนพันธุกรรมก็เป็นสิ่งตั้งต้นที่เราได้มาแต่ว่าการใช้ชีวิตของเราก็เป็นสิ่งที่เราจะกำหนดชีวิตตัวเองทั้ง5ข้อแรกนั้นเป็นปัจจัยที่มีผลอย่างยิ่งซึ่งเราควรจะต้องหลีกเลี่ยงแล้วอาการของโรคนี้เป็นยังไงล่ะครับจะเริ่มด้วยมีอาการปวดหลังที่รุนแรงหลังจากนั้นคนไข้อาจจะเริ่มมีการปวดชาอ่อนแรงลงที่ขาบ่งบอกถึงการทับเส้นประสาทการปวดหลังนั้นบ่งบอกถึงการที่มีหมอนรองกระดูกมันปริออกถ้ามีเหตุทั้ง2อย่างผสมกันให้เราพึงระลึกไว้ว่าน่าจะมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคุณหมอแนะวิธีดูแลหมอนรองกระดูกดังนี้สำคัญที่สุดลดน้ำหนักพฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆเช่นการสูบบุหรี่เป็นคีย์ที่สำคัญนอกจากนี้เราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงกล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดคือกล้ามเนื้อหลังดีที่สุดคือว่ายน้ำแต่หลายครั้งมันอาจจะไม่สะดวกสำหรับคนไข้หลายๆคนการออกกำลังกายที่หมอแนะนำคือต้องเป็นออกกำลังกายที่ไม่มีเวทในแนวตรงลงมาซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดแรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกที่มากขึ้นสรุปแล้ว 6 ปัจจัยเสี่ยงหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเรื่องนี้เป็นยังไงครับเชื่อถือได้นะครับการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เสริมสร้างให้สุขภาพกายของเราแข็งแรงทั้งภายในและภายนอกนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์